สวัสดีครับพบกับตอนที่ 6 ของสอนการเขียนงานระบบท่อแอร์หรือท่อดักตอนที่ 6 ก็เป็นตอนสุดท้ายของซีรีส์ชุดนี้แล้วนะครับท่านไหนที่เพิ่งเข้ามาชมก็สามารถย้อนกลับไปดูตั้งแต่ตอนที่ 1 ได้ในตอนที่ 6 ผมจะมาแนะนำ2เรื่องครับก็คือเรื่องของ Product Library กับการถอดปริมาณ Product Library นะครับตัวโปรแกรมมียี่ห้อของงานท่อดักให้ด้วยนะครับให้ไปที่ Catprofit เลือกที่ Product Library ท่อดักนะครับที่โปรแกรมมีให้จะชื่อว่ายี่ห้อ Chemovet นะครับเราก็เลือกที่ Chemovet นะครับจากนั้นก็โอเคนะครับหน้าต่างตัวนี้นะครับขึ้น warning อย่าตกใจนะครับคือเขาเตือนให้เราอัปเดตตัวโปรแกรมนะครับซึ่งเจ้า Catprofit เนี่ย3-4 เดือนจะอัปเดตครั้งหนึ่งนะครับข้อดีของมันก็คือถ้ายี่ห้ออย่างเช่น Chemovet เนี่ยมี library ใหม่ๆนะครับมี know-how ใหม่ๆเขาก็จะดาวน์โหลดมาใส่ไว้ให้ที่ตัวโปรแกรมนั่นเองตรงนี้เราก็เลือกตกลงเพื่อเข้าใช้ยี่ห้อ Chemovet นะครับเขาก็จะแบ่งออกเป็นท่อดักทรงกลมทรงสี่เหลี่ยมนะครับแล้วก็ท่อเคมีต่างๆนะครับ chemically นะครับ resistant fan นะครับอันนี้ไม่ใช่ท่อนะครับมีส่วนหนึ่งเป็นท่อนะครับแต่รายละเอียดนะครับนี่เป็นตัวนี้นะครับเป็นเหมือนตัวพัดลมดูดหรือเป่าออกนั่นเองนะครับมีประเภทต่างๆให้เลือกใช้นะครับแต่ด้านบนนะครับก็จะเป็นทรงกลมนะครับก็จะแบ่งออกเป็นครับเป็นท่อ PE PP ต่างๆหรือ PVC นะครับสังเกตนะครับที่ด้านล่างก็จะคล้ายกันกับงานท่อดักที่เราเล่นกันมาตลอดนี่นะครับท่อ PE ท่อ PP ต่างๆนี่นะครับเป็นทรงสี่เหลี่ยมก็แบ่งออกเป็น PE PP เช่นเดียวกันนะครับนี่เป็น sequence นะครับมีเรื่องของsizing ต่างๆให้นะครับอันนี้ก็เป็นยี่ห้อที่โปรแกรมมีให้เราสามารถเลือกนำมาใช้ใส่เข้าไปได้เลยนะครับการใช้งานก็เหมือนกับเราเขียนท่อปกตินั่นเองเอาละคราวนี้การถอดปริมาณนะครับเมื่อเราเขียนงานท่อไปทั้งหมดแล้วนะครับคำสั่งจะอยู่ที่ตรงนี้ครับ Bill of Materials นะครับถ้าเป็นไอคอนก็จะเป็นตัวนี้ตัวทีครับไอคอนจะเป็นตัวนี้เนี่ยเมื่อเปิดคำสั่งขึ้นมาแล้วนะครับด้านบนนะครับ select type of bomb อันนี้คือให้เราเลือกว่าเราจะถอดงานอะไรนะครับบางทีเรามีงานท่อน้ำด้วยเราทำงานท่อดักเข้าไปด้วยนะครับเราอยากถอดเฉพาะท่อดักนะครับเราก็เลือกนะครับเลือกเป็นดักนะครับดัก 2D ต่างๆดัก symbol เป็นอะไรก็ว่ากันไปเมื่อเลิกแล้วนะครับอย่างเช่นเป็นดัก 2D นะครับฝั่งซ้าย available columns นะครับฝั่งขวาเป็น print columns นะครับหมายความว่าฝั่งซ้ายคือรายการที่เราสามารถเลือกมาใส่ฝั่งขวาก็คือรายละเอียดที่เราสามารถถอดได้จากตัวดักนั่นเองนะครับอย่างเช่นผมใส่บล็อกนะครับบล็อกอันนี้ก็เป็นให้มันโชว์รูปด้วยโชว์ได้นะครับโปรแกรมสามารถวางตารางพร้อมกับโชว์รูปบล็อกตัวนั้นได้นะครับผมก็ add เข้าไป diameter นะครับ dimension มีไหมนะครับผมก็ add เข้าไปนะครับฝั่งขวานะครับรายการเนี่ยเราก็สามารถลบได้เช่นเดียวกันนะครับอย่าง article นะครับไอ้หน้ามีก็ลบไปก็ได้ delete ไปนะครับ dimension number system นะครับหรือเราจะเลือกกลับมานะครับก็อีกวิธีหนึ่งก็คือดับเบิลคลิกก็จะเพิ่มเข้าไปที่ฝั่งขวานะครับสามารถเปลี่ยนรายการนะครับ up down ต่างๆได้ด้านล่างนะครับก็จะมีในส่วนของ summing data ก็คือรวมจำนวนทั้งหมดรวมข้องอทั้งหมดกี่ชิ้นนะครับรวมกริลทั้งหมดกี่ชิ้นต่างๆด้านล่างนะครับ sorting ติ๊กถูกไว้นะครับแล้วก็ header of a company นะครับติ๊กไว้นะครับ ordinal number on print ต่างๆนะครับจากนั้น next นะครับเพื่อทำการถอดปริมาณวิธีการถอดของตัวโปรแกรมนะครับให้คลิกครอบครับผมเดี๋ยวผมจะถอดด้านบนนี้ก่อนนะครับคลิกขอบธรรมดานี้เลยครับไม่ต้องไปกลัวมันจะไปโดนวัตถุอื่นเพราะโปรแกรมจะเลือกเฉพาะตัวดักเท่านั้นแล้วก็ enter ครับ
เขาก็จะถอดมาเป็นรายการให้เลยนะครับบล็อกก็จะเป็นรายละเอียด dimension นะครับกว้างคูณยาวคูณลึกต่างๆเหล่านี้ให้โชว์ที่แบบด้วยนะครับ article นะครับช่องไหนถ้ามันว่างแบบนี้นะครับเราไม่เอาได้นะครับไม่ให้โชว์ได้โดยการนำเมาส์ไปวางเหมือน Excel ครับคลิกแล้วก็ปิดมันไปนะครับ number มีไหมไม่มีผมก็ปิดไปเช่นเดียวกัน insertion นะครับผมไม่ได้ใส่ฉนวนไว้นะครับก็ปิดไปก็ได้ PCS นะครับ number ต่างๆ area นะช่องสุดท้ายก็คือ summary นั่นเองนะครับอย่างเช่นท่อดักนะครับ30 คูณ 20นะครับทั้งหมด7 เมตรนะครับอีกไซส์หนึ่งก็4 เมตรต่างๆตัวโปรแกรมนะครับสามารถส่งเป็น CSV export ได้นะครับก็คือเป็น Excel นั่นเองเราไม่ต้องมานั่งพิมพ์ใหม่นะครับเราแค่ส่งออกมานะครับจากนั้นก็แก้ไขได้เหมือนกับ Excel ตามปกติเลยนะครับกลับมาที่ตัวโปรแกรมนะครับอีกหนึ่งวิธีที่จะแนะนำนะครับก็คือเรื่องของการเขียนเป็นตารางบอมนะครับตาราง BOQ ตารางสิ่งที่เราถอดได้ออกมานั่นเองหรือที่ draw นะครับจากนั้น specification style นะครับก็จะมี2แบบก็คือเป็น legend กับ specification นะครับแตกต่างกันยังไงนะครับก็คือถ้าเป็น legend เนี่ยก็สามารถโชว์รูปบล็อกได้นะครับโชว์รายการต่างๆเหมือนที่เราคุ้นเคยได้นะครับถ้าเป็น specification นะครับจะคล้ายๆกับงาน mechanical ท่านไหนเคยเขียนพวกงานพาร์ทงาน mechanical นะครับตารางบอมเขาจะมีรูปแบบของเขาอย่างเช่นตัวเลขนะครับจะเริ่มจากด้านล่างขึ้นด้านบนนะครับก็จะมีคอลัมน์นะครับมีตารางลักษณะนี้ให้เลือกใช้นะครับอันนี้ค่อนข้างเกี่ยวพันกับงานก่อสร้างนะครับผมเลือกเป็น Legend นะครับด้านล่างนะครับ Height นะครับความสูงของ Text นะครับแล้วก็รูปแบบ Text Style นะครับ Scale เป็น1:100นะครับจากนั้นก็โอเคครับผมแล้วก็ทำการวางนะครับเขาก็จะถอดมาเป็นตารางแบบนี้ให้เลยด้านบนนะครับตั้งชื่อว่า Report Data นะครับเราสามารถแก้ไขตัวนี้ได้นะครับในภายหลังก็ได้นะครับด้านล่างนะครับเป็นบล็อกพร้อมกับรูปประกอบนั่นเองที่ผมแจ้งไว้ก็คือถ้าเราเลือกโหมดบล็อกไว้เนี่ยเขาก็จะมีรูปให้นะครับ description นะครับกว้างคูณยาวเท่าไหร่นะครับใช้ระบบอะไรนะครับแล้วก็ช่องสุดท้ายก็คือในส่วนของ summary นั่นเองนะครับถอดออกมาแล้วระยะทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ reducer กี่ชิ้นก็ว่ากันไปนี่นะครับก็ถอดเป็นตารางลักษณะนี้ได้นะครับเราสามารถถอดได้มากกว่า1ครั้งนะครับผมก็เลือกที่เดิมนะครับแต่คราวนี้ผมลองเลือกเป็นตัวทั้งหมดนะครับ select object symbol นะครับที่มาจาก Caprofix นะครับก็คือไม่ใช่เฉพาะท่อดักอย่างเดียวนะครับผมถอดในพวกกริลพวกtext ต่างๆ text ก็สามารถถอดมาได้เช่นเดียวกันนะครับ next ครับจากนั้นก็คลิกครอบ enter เราสามารถถอดได้มากกว่า1ครั้งคืออะไรนะครับบางทีเนี่ยในแบบใช่ไหมครับงานระบบเราอาจจะมีชั้น1ชั้น2นะครับเราอยากถอดเฉพาะชั้น1เราก็สามารถวาดเป็นเทเบิลของชั้น1ได้เราอยากถอดชั้น2ก็ส่งมาเป็นชั้น2ได้นะครับอันนี้ผมก็เลือก draw เช่นเดิมครับจากนั้นก็เลือกโหมดเดิมนะครับก็คือเป็น legend นะครับ scale เท่าเดิมโอเคตรงนี้แหละครับที่สำคัญเขาจะถามว่าจะลบตารางที่เราถอดไปเมื่อสักครู่ไหมถ้าเรามีชั้น1ชั้น2นะครับเราก็บอก no นะครับเพราะเราจะถอดเป็นอีกชั้นหนึ่งด้วยนะอันนี้ผมก็ no ปุ๊บนะครับอันนี้คือตารางตัวแรกนะครับขออนุญาตวางไว้บริเวณด้านข้างนี้นะครับเขาก็จะถอดในส่วนตัวนี้ออกมานะครับฉะนั้นนะครับตารางตัวเก่าเราก็จะแน่นอนครับยังอยู่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะครับนี่ถอดออกมารายการที่ออกมาก็เช่นเดียวกันนะครับมีบล็อกให้นี่ครับมี description แล้วก็จำนวน summary ต่าง
ทีนี้หากมีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงท่อดักนะครับแล้วก็เปลี่ยนแปลงได้ตามปกตินะครับย่อขยายนะครับเปลี่ยนไซส์หดใส่เรดิเซอร์อะไรต่างๆจากนั้นเราก็ถอดปริมาณอีกครั้งหนึ่งแค่คลิกครอบเท่านั้นเองนะครับมันก็จะออกมาเป็นตารางที่อัปเดตส่วนที่เปลี่ยนแปลงเข้าไปนะครับเอาละนะครับนี่ก็เป็นตอนที่6นะครับจบในตอนที่ 6การเขียนท่อดักนั่นเองหากมีคำถามนะครับสามารถส่งเข้ามาได้ที่แผนก Support นะครับของ AppyCAD หรือ Thai G StarCAD ก็ได้นะครับพบกันใหม่กับซีรีส์ถัดไปนะครับสำหรับซีรีส์การสอนการเขียนท่อดักนะครับงานระบบก็จบในตอนที่ 6เพียงเท่านี้ครับผมพบกันใหม่ในโอกาสถัดไปสวัสดีครับ